โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Factonation นะครับวันนี้ก็เป็น EP 1นะครับของการปูพื้นฐาน Modbus TCP/IP เพื่อสร้างระบบ SCADA นะครับหากท่านดูซีรีส์ Modbus IS485 ของเรามาแล้วนะครับก็คงคุ้นเคยกับเครือข่ายหน้าตาแบบนี้การที่เรามี PLC มากกว่า1ตัวแล้วก็ส่ง Modbus command ต่างๆในเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ read coil read input หรือว่า read write holding register ต่างๆนะครับก็ในซีรีส์นี้นะครับเราต้องการจะมาทำระบบที่มันซับซ้อนขึ้นซึ่งก็คือ Modbus TCP/IP นะครับโดยที่เดี๋ยวในเนื้อหาในคลิปเนี่ยเราจะสอนตั้งแต่แกะกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับพูดคุยกันว่าข้อดีของ Modbus TCP คืออะไรเรื่องทฤษฎีการคอนฟิกต่างๆทำได้ยังไงนะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่าผลลัพธ์ของการทำตามซีรีส์นี้จนจบเนี่ยท่านจะได้อะไรไปนะครับตรงกับความต้องการของท่านหรือเปล่าก็อยากให้ท่านมาดูบนโต๊ะตรงนี้ก่อนครับในเครือข่าย Modbus TCP/IP ของเราเนี่ยนะครับจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด5ตัวนะครับ1ก็คือมีคอมพิวเตอร์ PC ของผมซึ่งเดี๋ยวจะทำหน้าที่เป็น Modbus Client แล้วก็มี HMI ที่สามารถต่อ Ethernet Wi-Fi ได้ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็น Modbus Client อีกตัวหนึ่งนะครับจากนั้นก็มี PLC 2 ตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวทำหน้าที่เป็น Modbus Server ของเราแล้วก็สุดท้ายก็คือตัว Switch นะครับซึ่งทำให้ทุก device ในเครือข่ายเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้เนี่ย Switch ของผมเนี่ยไม่ได้ต่อเข้ากับ router เลยนะครับทุกอย่างเนี่ยเราทดลองกันใน local environment ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านสามารถทำตามได้ไม่จำเป็นต้องยุ่งกับ router ขององค์กรของท่านหรือว่าที่บ้านท่านนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนนะครับว่าทำอะไรได้บ้างโอเคครับอย่างแรกกันนะครับก็อยากให้มาดูที่หน้าจอตรงนี้ก่อนอันนี้อย่างแรกที่เราจะทำกันนะครับก็คือการส่ง command การ read หรือ write coil นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยฝั่ง output ของตัว PLC ของเรานะครับจะติดอยู่ใช่ไหมครับทั้ง Y0 และ Y1 ตรงนี้นี่ก็เป็นการ read ค่าออกมาว่าโอเคแสดงผลว่า Y0 กับ Y1 ติดอยู่หรือเปล่าไฟเลยสีเขียวนะครับคราวนี้เราสั่งปิดมันก็ทำได้เช่นกันนะครับสมมติผมส่งแบบนี้จะสังเกตว่าตอนนี้ตัว client ของเราเนี่ยซึ่งคือหน้าจอเนี่ยส่งเซตคอยไปนะครับที่ตัว PLC ให้มันไม่ติดก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยสังเกตว่าเราไม่ได้ใช้ PLC กับหน้าจอผ่านพอร์ต RS422 หรือ RS485 นะครับทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวกลางที่เป็นสายแลนอย่างเดียวคราวนี้ในฝั่ง read input นะครับจะสังเกตว่าตอนนี้หน้าจอของผมเนี่ยทำการอ่านตัว input ของ PLC server 2ตัวนี้อยู่นะครับสังเกตว่าเนื่องจากไม่มี X อะไรติดเลยไฟก็เลยไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาตัว0โวลต์เนี่ยเข้าไปที่ input มันนะครับเช่นสมมุติตรงนี้ X0 ใช่ไหมครับเห็นว่าไฟติดถูกต้องไหมครับนี่คือติดฝั่ง PLC server ตัวที่2ของเรานะครับคราวนี้สมมุติเรามาต่อตัวที่1บ้างX0 ติดแล้วก็ X1 แบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับคืออ่านค่า input จาก PLC server ของเราแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือการ read write holding register หรือว่าค่าที่เป็นค่า16 บิตของเรานะครับอยากให้ทุกท่านมาดูที่ ladder โปรแกรมของเราก่อนนะครับตรงนี้ผมจะมี device memory batch monitoring PLC server ตัวที่1แล้วก็ PLC server ตัวที่2อยู่นะครับจะสังเกตว่า D500 ของตัวที่1เนี่ยมีค่าเป็น333ในจอนี้ไปอ่านค่ามาได้ก็เลยโชว์เลข333ตรงนี้นะครับคราวนี้ D501 ตรงนี้มีค่าเป็น999อยู่นะครับเพราะเราเป็นคนเขียนค่าเข้าไปเดี๋ยวผมจะลองเขียนค่าอื่นเข้าไปนะครับสมมุติผมลองเขียนค่า555ส่งค่าจาก HMI เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้สังเกตว่าใน ladder เนี่ยตัว D501 ของตัว PLC เซิร์ฟเวอร์ตัวที่1เนี่ยก็เปลี่ยนไปเช่นกันอันนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับตัวที่2ลองดูก็ได้ตอนนี้อ่านค่าจาก D500 ของ PLC เซิร์ฟเวอร์ตัวที่2ได้เป็น555 D501 ตัวนี้เป็น777อยู่เดี๋ยวลองส่งค่าอื่นไปแทนนะครับเช่น888ส่งนี้ไปปุ๊บสังเกตว่าค่าในตัว PLC นี้ก็ถูกเปลี่ยนเช่นกันนะครับแปลว่าการ read write holding register เนี่ยก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหานะครับหากท่านอยากจะทำตามนะครับเดี๋ยวทางเราจะทิ้งลิงก์ชุดอุปกรณ์นะครับซึ่งจะมีตัว HMI แล้วก็ PLC 2 ตัวให้ทุกท่านสามารถซื้อไปทำตามด้วยกันได้แต่ว่าคอนเซปต์ของซีรีส์นี้นะครับจริงๆแล้วสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกยี่ห้อนะครับเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานกลางไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับแต่หากใครอยากจะเล่นในระบบที่ต้นทุนต่ำๆลองฝึกฝนศึกษาทั้งทฤษฎีและปฏิบัติของตัว Modbus TCP/IP เนี่ยก็สามารถซื้อผ่านลิงก์ของเราได้นะครับก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวคลิปแรกผมขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับหากท่านชอบซีรีส์แบบนี้ก็รบกวนกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ